ในบ้านหลังหนึ่งมีแมว2 ตัวอาศัยอยู่ด้วยกันตัวหนึ่งชื่อข้าวปั้นขยันขันแข็งชอบออกหาหนูและเก็บอาหารไว้อีกตัวชื่อข้าวหอมขี้เกียจนอนอาบแดดทั้งวันปล่อยให้ข้าวปั้นทำงานคนเดียวทุกครั้งที่ข้าวปั้นชวนไปช่วยจับหนูกันเถอะจะได้มีอาหารสำรองข้าวหอมก็จะหาว1 ทีแล้วตอบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีหนูมาเองไม่ต้องรีบหรอกเวลาผ่านไปหลายวันอาหารที่ข้าวปั้นเก็บไว้ก็ใกล้หมดแล้ววันหนึ่งไม่มีหนูออกมาให้จับเลยสักตัวข้าวปั้นแบ่งอาหารที่เหลือให้เพื่อนแมวแต่ก็พอกินได้ไม่นานเมื่ออาหารหมดจริงๆเขาหอมจำใจต้องออกล่าหนูด้วยตัวเองแดดร้อนเหนื่อยมากและยังจับไม่ได้สักตัวเขาจึงเริ่มเข้าใจว่าถ้าได้ช่วยกันทำตั้งแต่แรกคงไม่ลำบากแบบนี้ตั้งแต่นั้นมาเขาหอมก็ลุกมาช่วยข้าวปั้นหาหนูทุกวันและทั้งคู่ก็มีอาหารพอเพียงเสมอการช่วยกันทำงานวันนี้คือการเตรียมความพร้อมให้พรุ่งนี้